ถ้าฝาหลัง iPhone คุณแตกทำไมถึงต้องเลือกร้านเรา iPhone 14 Pro เดิมๆสีม่วงและนี่คือฝาหลังที่ทางร้านเราเลือกใช้สีสันใกล้เคียงของเดิมเหมือนแท้มาก iPhone 13 Pro สีเซียร่าบลูฝาหลังที่เราเลือกใช้ความเหลื่อมของสีและโลโก้ชัดเจนแทบจะไม่ต่างจากของเดิมเลยครับและนี่ก็คือไฮไลท์เลยครับ iPhone 16 Pro Max สีไทเทเนียมธรรมชาติฝาหลังสีเหมือนแท้เปลี่ยนฝาหลัง iPhone ในหัดใหญ่ฝากร้านฟิกแคร์หัดใหญ่ด้วยครับ